สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะยังจำกันได้อยู่ไหมก็หายไปนานเลยนะคะสำหรับการทำคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะที่หายไปนานมากขนาดนี้ยังไงก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะ กับคลิปใหม่ซึ่งเห็นจากthumbnailเนลแล้วก็ชื่อคลิปก็น่าจะซึบซับได้ว่าวันนี้จะมาวาดรูปเกี่ยวกับ Avenger The Endgame นะคะซึ่งเป็นหนังที่เราเพิ่งไปดูมาคำว่าไปดูมาของเราเนี่ยก็คือไปดูมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะก็ไอเดียสำหรับการวาดภาพแนวนี้วิกะว่าจะวาดเป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์เป็นแบบสะสมตัวหนังอะไรประมาณนี้คือวิเคยเห็นภาพไอเดียการสะสมตัวหนังแบบนี้นะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะซึ่งรูปพวกนี้เขียนโดยอาร์ติสต์คนไทยนะคะจากในเพจFast Beam yeah ซึ่งหลังจากไปดู Endgame จบเนี่ยก็มีความแบบว่าไม่รู้ทำไมนึกถึงภาพนี้ที่เคยเห็นใน Facebook นานแล้วนะก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาลองทำกับตัวหนัง Avenger กันนะคะวิคงไม่ได้ถึงขนาดแบบไปซื้อสมุดใหม่เพื่อที่จะมาสะสมตัวหนังอะไรแบบนี้นะแบบที่คุณ Fast Beam เขาทำอะแต่ว่าก็คงวาดในสมุดสเก็ตนั่นแหละเพราะว่าปีหนึ่งก็ดูหนังไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปดูด้วยนะคะมีไอเดียที่อยู่ในใจแล้วแหละว่าอยากจะวาดออกมาเป็นประมาณไหนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปที่โต๊ะกันแล้วก็ไปเริ่มวาดรูปกันเลยจ้าโอเคไอเดียของวี่ก็คือจะวางตัวหนังไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วก็วาดโลโก้ข้างบนแล้วก็ตัวละครต่างๆใน Avenger ข้างล่างนะคะโอเคนี่ก็เป็นภาพร่างนะคะที่ล่าออกมาแล้วก็เหมือนเดิมนะคะว่าใช้ปากกาเส้นดินสอสีชมพูเนาะอันนี้ก็จะมาลงสีน้ำก่อนวิจะข้ามขั้นตอนการใช้ปากกาสีแดงไปก่อนละกันนะก็จะมาลงเป็นวอชของสีน้ำตรงโลโก้คำว่า Avenger ตรงนี้เลยนะสีน้ำที่ใช้เนี่ยวิใช้สีม่วงฟ้าแล้วก็น้ำตาลนะคะในการผสมให้มันได้เป็นสีแบบออกเป็นคล้ำๆตุ่นๆแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะคะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราใช้นะก็จะถูกลิสต์เอาไว้ในใต้ล่าง description นะคะใครสงสัยว่าเราใช้อุปกรณ์อันไหนก็ไปดูตรงใต้ description ได้นะแล้วก็ในเรื่องของพาเลตสีน้ำเนี่ยคือวีแพลนว่าจะทำคลิปที่เกี่ยวกับพาเลตสีน้ำของเตงอันนี้อยู่เหมือนกันซึ่งก็จำได้ว่าเคยถ่ายรูปเอาไว้อะก่อนที่จะบีบสีลงไปในถาดอะคือเรียงสีเอาไว้ว่าในแต่ละช่องอะเราใช้สีอะไรบ้างคือจำได้ว่าเคยถ่ายรูปนั้นเอาไว้แต่ว่า ก็ต้องไปหาก่อนนะว่ามันอยู่ไหนเอาไว้ก็น่าจะได้ทำคลิปเมื่อเจอภาพนั้นแหละค่ะยังไงตอนนี้ก็ดูแบบ observe คร่าวๆก่อนละกันว่าเราใช้สีอะไรบ้างอะเนาะโอเคหลังจากที่ลงวอชของสีน้ำนะคะลงบนโลโก้แล้วเราก็จะมาทำวิธีเดิมกับตัวละครด้านล่างตรงนี้นะคะซึ่งก็จะเริ่มจากสีเนื้อก่อนระบายเหมือนเดิมเลยก็ไม่มีอะไรมากระบายเป็นแค่สีเนื้อคร่าวๆเอาไว้นะวีไม่ได้แบบซีเรียสมากว่าจะต้องอยู่ในขอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมาตัดเส้นเพิ่มอีกทีอยู่ดีโอเคต่อไปจะใช้ผู้กันอันเล็กๆเนี่ยมาระบายตรงคำว่า end game เนาะเพราะว่าตัวหนังสือมันค่อนข้างเล็กก็ต้องใช้หัวผู้กันที่เล็กหน่อย โ
ก็เดี๋ยวจะระบายสีพื้นเนี่ยให้ทั่วทางภาพก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อที่ขั้นตอนต่อไปกันนะ โอเคนี่พี่ก็รอให้สีมันแห้งนะคะสีชั้นแรกมันแห้งแล้วเดี๋ยวก็จะมาระบายสีชั้นต่อไปเพื่อให้มันเข้มขึ้นเนาะตอนนี้กำลังผสมสีสำหรับโลโก้ Avenger นะคะก็กะจะใช้สีน้ำเงินเข้มสีม่วงแล้วก็อาจจะโทนสีแบบความแป่นของสีอะด้วยสีน้ำตาลนิดนึงให้สีมันตุ่นๆขึ้นก็จริงๆอะวีไปดูหนัง Endgame อะมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละปลายเดือนที่แล้วนะซึ่ง ผ่านมาเกือบเดือนเลยใช่ไหมกว่าจะได้มาทำคลิปนี้นะคะกว่าจะได้มาวาดไอสะสมตัวหนังอันเนี้ยก็อยากจะมีเหตุผลที่ฟังดูดีเช่นแบบว่าแบบช่วงนี้งานยุ่งมากเลยอย่างเงี้ยทุกคนฟังนะแต่ว่า ไม่มีไงความขี้เกียจล้วนๆที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคือหลังจากที่พี่ไปดู Endgame มาใช่ปะวีก็แบบไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่คือหลังจากที่ไปดู Endgame มาคืออยากจะกลับไปย้อนดูหนังของ Marvel ใหม่ทุกเรื่องเลยอะแล้วนั่นก็คือสิ่งที่ทำตลอดเวลา1 เดือนที่ผ่านมาคือฉันไปย้อนดูหนัง Marvel จ้าคือย้อนดูหนัง Marvel พร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งด้วยแหละซึ่งเขาไม่เคยดูหนังของ Marvel เลยแล้วเราก็เลยนั่งย้อนดูเป็นเพื่อนๆใช่ไหมพอวิย้อนกลับไปดูอะเอาตรงๆป่ะด้วยความที่ว่าเราดูหนังแต่ละเรื่องของ Marvel อะตอนที่หนังมันออกถูกไหมเพราะฉะนั้นพอมันผ่านไปปี2 ปีเลยอย่างเงี้ยแล้วเรามาดูอย่างเราดู Iron Man 1ผ่านไปปี2 ปีหรือ3 ปีอะไรเงี้ยดู Iron Man 2คือมันแทบจะจำรายละเอียดในเรื่องแทบไม่ได้แล้วอะแล้วพอมาย้อนกลับมาดูใหม่อะเหมือนดูใหม่เลยอะคือจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนไม่ใช่เป็นการดูซ้ำอะเพราะว่าเราจำอะไรไม่ค่อยได้เลยคือข้อมูลที่ได้มาจากในหนังก็คือเหมือนรับรู้มาใหม่หมดเลยอะทั้งที่แบบมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นปะคือฉันก็ไปดูตอนที่มันเข้าฉายในโรงอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าจำอะไรแทบไม่ได้เลยแล้วพอมานั่งย้อนดูอะโหมันเป็นซีรีส์หนังที่ดีเทลรายละเอียดเยอะมากเลยอะทุกคนคือบางส่วนอะกลายเป็นว่าพอย้อนกลับไปดูใช่ปะมันมีแบบนี้ด้วยเหรออ๋ออย่างนั้นมันเป็นแบบนี้หรอกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีฟีลลิ่งแบบนี้เยอะมากเลยคือมันเป็นฟีลลิ่งแบบว่าเหมือนที่ได้เจอซีรีส์ที่สนุกมากๆอะคือไม่ได้ดูแล้วมีความรู้สึกว่าแบบดูเป็นหนังหรืออะไรเงี้ยนะคือตอนดูอะให้ความรู้สึกเหมือนดูซีรีส์เพราะว่าแบบในเรื่องของในหนังมันก็ต่อๆกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะยิ่งช่วงหลังๆที่มันพยายามจะแบบปูเนื้อเรื่องไปถึง Endgame ไปถึง Infinity War อะไรแบบเนี้ยมันเลยแบบเป็นซีรีส์ที่เดือดมากเวอร์โอเคระบายโลโก้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาตัวหนังมาทาบดูแป๊บหนึ่งโอเค work ก็เดี๋ยวต่อไปจะมาตัดเส้นกันนะคะด้วยปากกาสีดำแล้วก็จะใช้ปากกาสีแดงบางจุดด้วยรวมถึงปากกาผู้กันและพวกนี้ด้วยนะตรงนี้อาจจะพูดได้ไม่ค่อยเยอะนะทุกคนต้องมีความแบบตั้งใจนิดนึง พลาดแล้วพลาดเลยโดยเฉพาะตรงหน้านี่แก้ลำบาก
ในบางส่วนที่เราจำไม่ได้นะคะว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างก็เปิดภาพ reference มาใช้แบบนี้ก็จะช่วยทำให้เราวาดได้แม่นยำขึ้นเนาะอย่างจริงๆตอนลงสีวิก็เปิด reference นะแบบโลกกัปตันอเมริกาอะไรเงี้ยวิก็จำไม่ค่อยได้หรอกว่าแบบอันไหนมันตรงไหนมันสีอะไรหรืออะไรเงี้ยแบบดาวสีขาวหรือสีแดงว่าอะไรเงี้ยก็เปิดขึ้นมาดูพูดถึงตัวละครใน Avenger ใครชอบตัวละครไหนใน Avenger ที่สุดบ้างไหนคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยสิวี่อ่ะชอบต่อนะน่าจะชอบต่อที่สุดแบบเท่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครที่ไปดูเอ็นเกมมาจะเข้าใจนะคะว่าเราขำทำไม ต่อเป็นตัวละครที่เท่นะแบบเท่มากเลยแล้วแบบคือเราชอบสตอรี่เรื่องราวของต่อที่แบบความสูญเสียทุกอย่างแล้วก็ยังสู้ต่อไปอะไรเงี้ยสำหรับวีชอบต่อที่สุดละกันแล้วก็คนอื่นชอบตัวละครไหนใน Avenger บ้างก็อย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยขอเหตุผลด้วยว่าชอบเพราะอะไรนะก็อยากรู้ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยละกันโอเคไหมถึงเราจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์แต่เราก็อ่านเสมอนะ you know สำหรับโลโก้ Avenger เนี่ยวีใช้ผู้กันสีดำนะในการระบายให้โลโก้มันดูมีมิติมากขึ้นบวกกับปากกาดำอะไรเงี้ยใช้ควบคู่กันไปโอเคบี้จะต้องแก้โลโก้ตรงนี้นิดหนึ่งคือจะเห็นว่าบี้ร่างเอาไว้แล้วว่าจะเขียนคำว่า Marvel ตรงนี้แล้วก็โลโก้เขาจะเป็นสีแดงใช่ไหมซึ่งภาพ reference ที่ตอนที่บี้ดูตอนแรกบี้ไม่เห็นคำว่า Studio ท้ายคำว่า Marvel เว้ยเพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วแบบมองไม่เห็นละแกแล้วฉันมาดูภาพ reference อีกทีหนึ่งมันมีคำว่า Studio อยู่ด้วยก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาแก้โลโก้ตรงนี้นะคะซึ่งก็เป็นจังหวะอันดีงามเพราะว่าเคยมีคนถามวี่มาว่าวี่ใช้ปากกาอะไรเงี้ยในการวาดรูปบนสมุดสเก็ตแล้ววี่จะลบยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่ยากนะคะ เราก็ใช้ลิควิดนี่แหละลิควิดที่เราใช้กันตอนเรียนนี่แหละมาลบเลยมองไกลๆมันก็ไม่มีคนเห็นหรอกแม้เพราะเราก็วาดทับอยู่ดีโอเคเดี๋ยวไปตั้งใจเขียนโลโก้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าจะทำอะไรต่อ
โอเคแกะโลโก้เสร็จแล้วแล้วก็มองภาพรวมแล้ววิรู้สึกว่าตรงเหล่าตัวละครอเวนเจอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมีความสีจืดจางมากเพราะฉะนั้นก็จะมาลงสีน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะรวมถึงก็อาจจะใช้คอมบิเนชันคู่กับอย่างอื่นด้วยแบบว่าเป็นปากกาเป็นอะไรแบบนี้ก็ว่าไปวิอยากจะแก้แบ็คกราวด์ข้างหลังของโทนี่ด้วยแหละอยากให้เขาเป็นสีออกแดงๆตุ่นๆมากกว่าสีม่วงละตอนที่วิไล่ย้อนกลับไปดูหนังของมาร์เวลใช่ไหมคือวิก็ได้ย้อนกลับไปดูซีวิววอร์ไงซึ่งซีวิววอร์เนี่ยตอนที่มันเข้าโรงวิก็ดูแล้วแบบความรู้สึกนะตอนนั้นตอนที่แบบดูที่โรงใช่ปะคือรู้สึกแบบดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ย ไม่รู้ทำไมแต่นะตอนนั้นรู้สึกเหมือนดูไม่รู้เรื่องเลยแล้วแบบด้วยความที่เราคาดหวังว่าแบบมันจะเป็นการต่อสู้ของเหล่าฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยตีกันเองอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งเพราะว่านั่นก็คือสิ่งที่เขาโฆษณาสำหรับซีรีส์วอร์ถูกปะแล้วพอเราเข้าไปดูแล้วฉากต่อสู้แบบฉากที่เขาสู้กันเองเนี้ยมันน้อยอย่างเงี้ยเราก็เป็นฟีลแบบว่าเหมือนผิดหวังแบบอ้าวอะไรวะอะไรเงี้ยไงแบบมีฉากดราม่าระหว่างไงกลายเป็นมีฉากดราม่าระหว่างแคปกับโทนี่แล้วก็บักกี้เยอะเลยเยอะเฉยเลยอะไรเงี้ยพี่ก็งงเว้ยก็คือณตอนนั้นดูไม่ค่อยรู้เรื่องจนพอกลับมาย้อนดูกับเพื่อนกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยไม่รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในหนังที่กำกับแล้วก็ทำดีมากที่สุดเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องคือจัดเต็มมากคือจริงๆพี่รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเยอะมากเลยเพราะว่ามันก็มีแนะนำตัวละครใหม่ด้วยตอนนั้นก็คือเป็นสไปเดอร์แมนกับไอ้แบ็คแพนเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันก็จะมีเนื้อเรื่องดราม่าระหว่างสตีฟบักกี้แล้วก็โทนี่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันใส่มาเยอะมากซึ่งเราก็คิดว่า เพราะมันใส่มาเยอะนี่แหละมันก็เลยทำให้ตอนที่เราไปดูที่โรงดูไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่กลับมาย้อนดูก็คือตอนนี้รู้เรื่องแล้วนะคะแล้วก็ชอบมากนะแต่มันก็จะมีความแบบดราม่าอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดดูหนังซุปเปอร์ฮีโร่เอาความสนุกอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความดราม่าเกินไปอะไรอย่างงี้ในเรื่องของซีวิวอร์ทำไมเราต้องมาพูดถึงเรื่องแค่ซีวิวอร์ด้วยเนาะ จริงๆเราควรจะพูดถึงเรื่องเอ็นเกมเนาะแต่ว่ายังไม่กล้าพูดเพราะว่ามันก็ฉายมาได้แค่เดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูเอ็นเกมอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากจะสปอยนะคะซึ่งก็ต้องรบกวนคนที่คอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าอย่าเพิ่งสปอยเอ็นเกมแล้วกันนะถึงแม้ว่ามันจะออกมาเดือนนึงแล้วคือเราเชื่อว่าจริงๆคนที่ติดตามเสพหนังอะไรเงี้ยต่อให้ไม่ได้ดูเอ็นเกมก็คงจะรู้ตอนจบของเอ็นเกมแล้วแหละเพราะว่าน่าจะมีคนพูดถึงเยอะอะไรเงี้ยเนาะแต่ไงก็ตามก็เผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูละกันอะไรเงี้ยโอเคนี่ก็ใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะคะยังไงก็เดี๋ยววิขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงละกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพูดกันต่อ
โอเคเกือบเสร็จละเหลือแค่เขียนบรรยายความรู้สึกหลังจากที่ไปดู Endgame นะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ที่เราเว้นพื้นที่เอาไว้นะ ก็แพลนเอาไว้แล้วนะว่าจะมีเขียน something ตรงนี้นะคะ พร้อมกับเขียนดาวให้เรตติ้งอะไรอย่างงี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเห็นภาพนี้เต็มๆเดี๋ยววีจะโพสต์รูปนี้ไว้ที่ IG Art ของวีนะ ก็เป็น living_art นะคะ จะขึ้นตรงนี้ไว้ให้แล้วก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้ล่าง description นะ ยังไงใครที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับอะไรก็เมนไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะยินดีตอบให้เสมอถ้าเกิดว่าตอบได้นะจ๊ะเสร็จแล้วสำหรับรูปนี้นะ เย้ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะสำหรับไอเดียสะสมตัวหนังนี้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณ Original Idea อีกทีหนึ่งจากเพจ Fast Beam นะไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็จะพยายามมาอาทิตย์หน้านะ ไม่ใช่มาอีกทีเดือนหน้ายังไงก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบกันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย